คำเตือนนะคะทุกคนคลิปนี้นอกจากจะมีการสปอยนะคะหนังของดิสนีย์ไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนของดิสนีย์พิกซาร์อะไรก็ตามนะถ้าเกิดว่าใครไม่อยากฟังสปอยหรือไม่อยากจะสปอยหนังนะแนะนำให้ข้ามไปก่อนเลยนะคะเพราะมีฉากสำคัญอยู่เยอะมากอย่างที่2สำคัญยิ่งกว่าข้อแรกอีกนะคะใครที่รู้สึกว่าช่วงนี้อารมณ์อ่อนไหวหรือว่าช่วงนี้รู้สึกเซนซิทีฟอยู่ไม่อยากเห็นการร้องไห้หรือว่าแบบอิโมชันนอลจ๋าๆอะไรอย่างเงี้ยต้องข้ามคลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคนไว้แบบว่าจิตใจแฮปปี้ขึ้นฟื้นฟูดีขึ้นค่อยกลับมาดูนะคะถ้าเกิดว่าใครไม่ได้อยากร้องไห้ในช่วงนี้มันก็แอบกระเทือนอารมณ์ไปนิดนึงนะคะเตือนไว้ก่อนนะคะถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าตอนนี้โอเคดูได้อารมณ์ดีหัวเราะได้นะคะไปดูพร้อมกันเลยค่ะตัวเนี้ยเราจะมาทำ challenge ที่ชื่อว่า try not to cry challenge เป็น challenge ที่ท้าทายที่สุดโอ้โหแค่ชื่อก็คือ ไม่ร้องแน่นอนแรงมากนี่นะแรงมาก แต่อันนี้พอได้มันแรงมากคือแค่เจอหน้าก็พูดว่าแบบ you're expensive อะ เดี๋ยวก่อนนะ อยากตาย ก็คือแพ้ตั้งแต่เริ่มเลย ฉันเหนื่อยมากนะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เป็นแบบว่า special occasion สุดๆเพราะว่าเรามี โอปอจากช่อง Disney Wave ค่ะ โอปอ Disney Babe นะคะก็คือวันนี้เราจะมาทำ challenge ที่ชื่อว่า try not to cry challenge เป็น challenge ที่ท้าทายที่สุดท้าทายยิ่งกว่าให้ไปปีนเขาไปแบบว่าอะไรเพราะว่าเป็นคนร้องไห้เก่งสุด ถูกต้องเมื่อกี้ก็คือร้องไปแล้วหนึ่ง ๆต้องถามตะกี้ก็คือมีการเปิดแมตช์ไปแล้ว ใช่ก็คือเหมือนเมื่อกี้พี่อุ่นก็คือพาไปเดินดูบ้าน ไอ้ที่สะสมข้างล่างใช่ไหม คือเหมือนเป็นที่สะสมเหมือนของแบบแอเรียลเลยอะลูกาดิสตัฟ ใช่ คือแบบมันไม่ได้ ต้องถามก่อนว่าปกติเป็นคนอิโมชัน a ลโดยทั่วๆไหมหรือว่าอิโมชัน a ลแค่เฉพาะบางเรื่อง แค่บางเรื่องเป็นกับเรื่องที่แบบอย่างเรื่องสัตว์เป็นคนขี้สงสารเอางี้แล้วก็แบบว่าอิโมชัน a ลกับเวลาดูหนังก็คือเป็นคนเอมพัตตี้สูง ประมาณนั้น เข้าใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครไม่เคยดูช่องของโอปอจะบอกว่าคือช่องน้องอ่ะมีแต่ดิสนีย์เลย ใช่ แบบจักรวาลดิสนีย์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นดิสนีย์มาร์เวลพิกซาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะแบบ relate เกี่ยวกับดิสนีย์ทั้งหมดแล้วก็มีการแบบเอาแฟกต์มาเล่ามีพวกแบบ เป็นเกร็ดความรู้ใช่ซึ่งเราเชื่อว่าหลายๆคนชอบแบบแนวอีสเตอร์เอ็กอยู่แล้วน้องทำได้ดีมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยจ้าคลิปแรกจ้าจะเป็นคลิปที่ชื่อว่า Inside Out Bing Bong Death Scene โอ้โหแค่ชื่อก็คือ We might as well be on another planet. Another planet. Who's your friend who likes to play? His rocket makes you yell, hooray! Who's the best in every way and wants to sing the song the same? Who's your friend who likes to play? Bing bong, bing bong. His rocket makes you yell, hooray! ขอทิชชู่มารอเลย คือแค่ชื่อคลิปมันก็แบบรู้แล้ว เรียบร้อยโอปอเรียบร้อยแล้วค่ะฉันยังคึกอยู่ Hop in. Who's the best in every way? Wants to sing the song the same? Bing bong, his rocket makes you yell, hooray! Bing bong, bing bong. Who's the best in every way? Wants to sing the song the same? Come on, Joy, one more time. I got a feeling about this one. Bing bong, bing bong. His rocket makes you yell, hooray! Who's the best like to play? Bing bong, bing bong. Louder, Joy, sing louder! Bing bong? Bing bong! You made it! Go! Go save Riley! Take her to the moon for me. Okay? ไม่โอเคฉันว่าคลิปนี้จะต้องเหนื่อยมากเลยเรียบร้อยอีดอก เราจะทำสิ่งนี้ต่อไป เหมือนเราว่าจริงๆ Inside Out ว่าสิ่งที่เขาทำมาดีที่สุดอะคือการแยกแยะอารมณ์ความรู้สึกออกจากความซึมเศร้าอะคือคนทั่วๆไปอาจจะรู้สึกว่าความเศร้าหรือว่า sadness อะ เป็นสิ่งที่ไม่ ความ ดีอะไรอย่างงี้ เป็น ใช่ไหมเป็น negativity แต่ว่าจริงๆแล้วอะเรื่องเนี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่จะทำให้คนเราลิดไปสู่ความเป็นซึมเศร้าหรือว่าแบบเป็นอะไรที่ไม่ดีได้จริงๆอะคือการไม่รู้สึกอะไรเลย
ใช่ คือการแบบ จริง ไม่ยอมรับว่าตัวเองมีความรู้สึกอะไรเลยอะไรเงี้ยมันละเอียดอ่อนมากอะกับการที่แบบเอาอารมณ์แต่ละอย่างมาแบบตีแผ่ละเอียดแบบเนี้ยแต่จริงๆฉากเนี้ยที่เรารู้สึกว่าอิโมชันแนลกับมันที่สุดคือแบบเรารู้สึกว่าทั้งที่มันก็คืออยู่ในตัวของเขาเองใช่ไหมเป็นจินตนาการของตัวเขาเองแต่ว่าแบบเหมือนสุดท้ายคนที่หวังดีกับเขาที่สุดอะก็คือความสุขของตัวเขาเองที่แบบโอเคไม่ต้องมีฉันก็ได้อะ คือที่จริงแล้วฉากเนี้ยเอาบอกเชื่อว่าพี่อุ่นก็น่าจะเคยดูหลายรอบแล้วก็ร้องไห้ทุกรอบ อันนี้ก็รู้สึกว่าก็ดูมาหลายรอบแต่ทุกครั้งมันก็ยังทัชอยู่ดีอะแล้วอันนี้คือเมื่อกี้พอได้มาดูแบบตั้งใจดูมากๆอะก็เพิ่งสังเกตว่าบิงบองอะคือเขาตั้งใจตั้งแต่แรกแล้วอะคือเขาแบบมาครั้งสุดท้ายเขาคิดว่าตั้งแต่แรกแล้วใช่พอตั้งเห็นตั้งแต่ตรงนั้นมันก็รู้สึกว่าแบบ ก็รู้อยู่แล้วว่าตัวเองแบบขึ้นไปไม่ไหวอะไร ใช่ เงี้ย ใช่แล้วคือ แล้วก็ ตอน ทิ้ง ที่ ตัวเองออกมาด้วยนะ ถูกต้องแล้วพอสุดท้ายพอจอยขึ้นไปข้างบนเสร็จแล้วอะข้างล่างก็คือจะได้ยินเสียงบิงบองบอกว่าแบบดีใจมากแบบเย่แบบวีดิดแล้วอะคือเขาแบบไม่ได้นึกถึงตัวเขาเองเลยเขาคิดถึงแต่ความสุขของไรลี่จริงๆมันเป็นการแบบความรักที่แบบไร้เงื่อนไขจริงๆอะก็เลยแบบ ตอนเราดูรอบแรกมันก็จะยังไม่ได้คิดอะไรเยอะแต่อยากให้ทุกคนลองกลับไปดู Inside Out อีกรอบหนึ่งนะคะ ใช่ แล้วเดี๋ยวจะรู้เอง คือพวกหนังของพิกซ่าที่จริงแล้วถ้าเกิดว่าดูตอนเด็กอ่ะอาจจะแบบไม่ได้คิดอะไรมาก แต่พอตอนโตขึ้นแล้วปุ๊บอ่ะเราจะเจอ relate ไง ใช่ relate relate มากขึ้นเพราะเราจะมีแบบประสบการณ์กับโลกใบนี้มากขึ้นใช่ไหมเราก็จะเข้าใจโลกมากขึ้นพอเข้ามาดูปุ๊บเราก็จะได้รู้เลยว่าที่จริงแล้วหนังของพิกซ่าหรือว่าหนังของดิสนีย์เองมันไม่ใช่แค่แบบ kids movie อ่ะมันสำหรับคนทุกวัยจริงๆมันจะเราจะสามารถแบบได้อะไรจากหนังแต่เรื่องได้มากจริงๆ จริงค่ะ เพราะฉะนั้นเราไปกันต่อเลย ไหวนะ ไปแล้ว1 แต้มนะจ๊ะ ไม่ อันนี้คือ อุ๊ย จัสมินสเปเชียลแรงมากนี่ก็แรงมาก อุ้ยแต่อันนี้พอได้พอได้ เพราะว่าเธอไม่ได้อินกับ Princess Pixar ใช่ไหม ถูก แต่จะบอกว่าฉากเนี้ยคือฉากที่ตกเราเข้าสู่แบบ วังวนแห่งดิสนีย์อ๋อพี่ จัสมินคือแบบฉากนี้เลย แล้วเราดูหนังเรื่องนี้ในโรงนะ อ่าฮะ 4 รอบ แรงมาก4 รอบ 4 รอบติดกัน Written in Bập, stone, tịch everyกันเป็น rule, วันๆ every word, centuries old and อย่าเพิ่ง unbending. โอเค สุดเข้าไป Stay in your Mày lỏng, place, mày lỏng, mày better lỏng, mày lỏng. seen and not heard. Well, now that story's ending. 'Cause I cannot stop to crumble. So come on and try to shut me and cut me down. I will be silent so you can't keep me quiet. Won't tremble when you try it. All I know is I won't go speechless. Try to lock me in this cage. I won't just lay me down and die. I will take these broken wings and watch me burn across the sky. Hear the echoes saying I won't be silent. Though you wanna see me tremble when you try it. Don't you want to underestimate me? 'Cause I know that I won't go speechless. All I know is I won't go speechless. Speechless. ตาย ก็คือแพ้ตั้งแต่เริ่มแล้ว คือแบบจริงฉากเนี้ยมันเป็นฉากที่เป็นเหมือนจินตนาการของจัสมินตอนที่แบบพ่อเขาโดนสาปใช่ไหมแล้วนี่ก็รู้สึกว่าจัสมินอะคือเขาเป็นแบบเนี้ยเลยมาตั้งแต่ต้น ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแบบมาแข็งแรงอะเนกอะปะคือเป็นแบบเนี้ยเป็นคนแบบเนี้ยแต่แค่แบบด้วยความที่มันก็อยู่ในสังคมหรือว่าแบบ สภาพแวดล้อมที่มันถูก ใช่ แล้วพอมาเป็นฉากเนี้ยเรารู้สึกว่าเพราะว่ามันเป็นคนที่เขารักอะพลังของอีเจ้าฟ้าก็คือแบบยิ่งใหญ่ อมตะมากๆใช่ไหมแต่ว่าก็คือไม่กลัวตายอะแล้วก็รู้สึกว่ามันเท่มากแบบทำไมเขาเท่จังวะอะไรเงี้ยแล้วฉากเนี้ยในการ์ตูนมันไม่มีไง ใช่ เหมือนกับว่าหนังเขาก็ทำให้มันแบบว่าคือที่จริงแล้วในการ์ตูนน่ะเราก็จะได้เห็นนะว่าแจสมินเขาเป็นคนที่แบบเฟียสคือเป็นคนที่สตรองอยู่แล้วแต่เรายังไม่ได้เห็นเยอะขนาดนั้นพอมันเป็นไลฟ์แอคชั่นปุ๊บเขาก็เอามาขยาย ซึ่งมันก็ทำได้ดีมากเลย สำหรับเราว่าไลฟ์แอคชั่นที่ดีที่สุดของดิสนีย์ตลอดกาลคือเรื่องนี้อลาดินเธอชอบไลฟ์แอคชั่นเรื่องไหนที่สุด ไม่ได้แบบว่ามีเรื่องไหนที่แบบโอ้ยชอบมากชอบสุดแต่ถ้าเกิดว่าที่ชอบก็จะมีอลาดินกับ
Beauty and the Beast ใช่ แต่ว่าที่ชอบเพราะว่าชอบเพลง อย่างที่จริงแล้วเพลงของอลาดินตอนที่เป็นแบบการ์ตูนอะพวก Prince Ali หรือ A Friend Like Me ตอนแรกไม่ได้ชอบมาก แต่พอเป็น live action ปุ๊บเพลงทุกอย่างโอ้เพลงมันสะใจมากแล้วมันแบบก็เลยชอบมากขึ้น Beauty and the Beast ก็เพลงเพราะแล้วก็ชอบเพราะว่าเขาใช้ Emma Watson อะเพราะว่าแบบเขาชอบอ่านหนังสืออยู่แล้วแบบเข้ากับตัวละครมากถึงแม้คนจะด่าก็ตามแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าแบบก็ดีแล้วอะจริงๆเราว่าเขาใช้เอมม่า วัตสันเขาฉลาดนะเพราะว่าจริงๆอ่ะเบลอ่ะโดนด่ามาแบบหมายถึงว่าคาแรคเตอร์เบลที่เป็นการ์ตูนอ่ะจะรู้สึกว่าแบบทำไมถึงต้องยอมไปอยู่ในปราสาทที่แบบแต่ว่าในมุมจริงๆแล้วอ่ะเหมือนที่เบลออกมาพูดหรือว่าแบบเอมม่าออกมาพูดก็คือเขาบอกว่าจริงๆยายเบลอ่ะก็คือเฟมินิสต์สุดๆใช่ก็คือไม่ได้ยอมนะจ๊ะเธอคิดว่าเขายอมเขาไม่ได้ยอมนะคะพี่สาวไปดูใหม่นะจ๊ะหรือว่าใครยังไม่ได้ดูอลาดินไลฟ์แอคชั่นขอร้องอุ้ยเดี๋ยวดีจริงเอาง่ายๆฉากเอาโฮนิวเวิลด์ด้วยอ่ะก็คือแบบน้ำตาไหลอย่างเงี้ยแล้วคือจับมือเขาว่าอะไรวะเนี่ยคือบอกว่าคือเราไม่ได้ชอบจัสมินมาก่อนนั้นขนาดนั้นเลยอ่ะเพิ่งมาคนพบตอนนี้แบบอุ๊ยนางอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ดูสิว่าจะร้องไห้เหมือนพี่อุ่นหรือเปล่าต่อไปนะคะมาเลฟิเซนต์เหรอคือมาเลฟิเซนต์เนี่ยเป็นคนที่มีความเจ็บปวดจากความรักมาใช่ไหมรู้ที่เขาแบบว่าโดนขโมยปีกอะใช่แล้วคือเขาก็เลยกลายเป็นคนไม่เชื่อในความรักไม่เชื่อทั้งเป็นผู้ให้และผู้รับความรักนึกออกไหมแล้วยายออโรราก็คือมาเป็นจิตเป็นใจนี่ไงอีกอ่ะ King Stefan and the Queen have had a child อันนี้น่าจะเป็นสรุปเรื่องIt's so ugly, you could almost feel sorry for it. เห็นว่าไม่กลัว I hate you. Beastie. Curious little beastie. How did it come to this? I know who you are. Do you? You're my fairy godmother. You've been watching over me my whole life. Good night, beastie. When were you going to tell me that I'm cursed? Are you Maleficent? You're the evil that's in the world. You! Good night, beast. When were you going to tell me that I'm cursed? Are you ไม่ทันแล้วพี่สาวสับ You're โวย the แรง evil that's สุ in ด the world. ๆเอาจะเอาเคิร์ฟคืนไม่ได้แล้วไงIt's done. Sweetheart, you stole what was left of my heart. Hello, godmother. Oh my god Hello, beastie. Aurora will finally get the love of a real mother. I consider Aurora my own. ขึ้นเลยพี่สาวขึ้นเลย Please don't slip away, 'cause my heart can't take it. Don't let this be the end. Don't let this be. มันก็คือเรื่องราวแบบนี้ก็คือมันแบบหลายๆคนเข้าใจว่า Maleficent มันเป็นเรื่องแค่แบบนิยาย แต่ว่ามันแบบทวิสต์เรื่องราวใหม่หมดเลยแล้วก็กลายเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยทุกคนไปดูอะหลังๆหนังดิสนีย์มันจะดูแล้วเหนื่อยหน่อยถ้าเกิดว่าอินอะนะแต่ถ้าไม่อินก็คือจอยๆแบบภาพสวยสุดชุดสวยสุดนะคะแต่มีคนชอบเยอะนะ Maleficent อะเวลาแบบในทำคลิปคนก็จะชอบพูดว่าแบบชอบจังเลยโอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรอะเพลงนี้เพลงเร็วเพลงนี้สนุกนะบอกเลยเป็นเพลงที่ชอบมากใช่ I'll Make a Man Out of You นะคะมูหลานหล่อนะเอาจริงชอบมากตอนเด็กๆเหรอตอนนี้ก็ยังชอบอยู่คือที่ชอบมากที่สุดก็คือแบบ Prince Eric แล้วก็เนี่ยแหละLet's get down to business นี่ก็คือ Try Not to Sing จริงชอบมูชูที่สุดเลยหรือว่าในเวลาใส่คลิปอะเขาตลกไงใช่ไหมตลกอะกวนตีนตอนดูคือชอบมากสนุกมากตลกมาก I was at full school for This guy's got him scared to death. Hope he doesn't see right through me. Now I really wish that I knew time is racing toward us till the Huns arrive. Heed my every order, and tonight
ลายเส้นดีอ่ะ I make a man out of you. Set that coursing river with all the force of a great typhoon. All the strength of raging fire, mysterious as the dark side. ช่วงหลังของตั้งแต่เพลงนี้เป็นต้นไปอ่ะแบบชอบมากรู้สึกเท่มากแบบในที่สุดเขาก็ทำได้แล้วอ่ะ จริงๆแบบรู้สึกว่าทุกครั้งที่เห็นฉากเนี่ยฉากที่แบบเขาปีนยอดเสาอะตอนที่กำลังปีนอะแล้วแบบเหมือนตอนพยายามมันไม่มีคนเห็นเก็ตปะแล้วอีกอย่างคือฉากเนี่ยมันลีดไปสู่อีกฉากหนึ่งที่แบบเขาจับได้ว่าเป็นผู้หญิงใช่ไหม อุ้ยฉากนั้น ถ้าเกิดว่าใครเคยแบบว่าไปดูก็จะรู้ว่าแบบไม่ว่าจะเก่งขนาดไหน แต่พอสุดท้ายโดนจับได้ว่าเป็นผู้หญิงก็คือโดนกระชากอะไรเงี้ย ใช่ฉากนั้นรุนแรงมากนะ พอกลับไปดูอีกรอบนึงแบบโอ้โห ตอนเด็กๆไม่รู้เนาะ ใช่ไม่รู้สึกอะไรเลย พอมาดูตอนโตเนี่ยแบบโอ้โหทำไมมันแรงขนาดนั้นกับผู้หญิงคนนึง ใช่ ทั้งนั้นที่แบบก่อนหน้านี้ก็คือเป็นเพื่อนกันมาตลอดอะ จริง แล้วก็ทำความดีก็คือช่วยชีวิตพวกนี้มา ก็คือชีวิตพระเอก ช่วยเลย ด้ อะก็เลยแบบ เป็นอย่างนี้ไป เออ นะคะ โอเคต่อไปค่ะสเตจเอาล่ะโอปอเคยดูฉากที่เขาอ่านอักลีดักลิงใช่ปะอันนั้นอ่ะคือสำหรับเราอ่ะเราดูตอนเด็กไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจ แต่พอมาดูตอนโตอ่ะคือแบบแรงเกินอ่ะแบบเฮ้ยดิสนีย์แรงเกินอ่ะคือจริงๆสเตจเขาไม่อยู่บ้านลีโลในฐานะหมาตัวนึง น้องหมาใช่ เป็นหมาตัวหนึ่งแล้วก็มีฉากหนึ่งที่แบบเขาก็ไปเล่นเซิร์ฟกัน แล้วพอเล่นเซิร์ฟเสร็จปุ๊บก็คือโดนแก๊งเอเลี่ยนก็คือกระชากเพื่อที่จะจับตัวกลับไปแล้วปกติเนี่ยมาอยู่เนี่ยครอบครัวเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วเพราะเป็นหมาดุแบบว่าเป็นหมาแบบว่าชอบทำลายข้าวของ หมา สุ แปลก ดๆแล้วพอว่าวันหนึ่งก็คือเหมือนตัวเองจะโดนจับครอบครัวก็เหมือนแบบแก๊งเนี้ยแก๊งลีโลก็เดือดร้อนไปด้วยนะคะแล้วนี่ก็คือกลับมาหลังจากที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้เขาดูหน้าดิหน้าน้องเขาแบบ คือสติชอะไม่รู้ว่าตัวเองอะบีลองกับใครเลยด้วยไง มันก็เลยมีความแบบแล้วก็ไม่มีเขาเลย That's us before. It was rainy and they went for a drive. What happened to yours? เขาก็เสียครอบ I ครัว hear ไปเห you มือนกัน cry at night. Do you dream about them? I know that's why you wreck things and push me. สิ่งที่น่าเศร้าของสเตชที่สุดคือเขาไม่มีแม้กระทั่งครอบครัวให้คิดถึง Our family is เพราะเขาถูก little สร้าง now, มาด้วยตัวของตัว and เขาเอ we ง don't ใช่ไหม have many toys. But if you want, you could be a part of it. You could be our baby, and we'd raise you to be good. Ohana means family. Family means nobody gets left behind. But if you want to leave, you can. รู้สึกผิดไงไม่อยากให้เขาเดือดร้อนด้วยอะ I'll remember you though. I remember everyone that leaves. เรียบร้อย1 แมตช์ รอบแรก ฟิวหนังสือลูกเป็ดขี้เหร่อะหนีเข้าป่าคนเดียวอะ Lost. Lost. โอ้ยแรงเกินพี่สเตจแรงเกินสุดๆเราว่าสิ่งที่ทำให้สเตจอะอิโมชันอลที่สุดคือสเตจอะไม่มีครอบครัวเลย คือใช้คำว่าอะไรดีคือเขาเกิดมาพร้อมกับผู้สร้างเขาจะใช้คำว่าแบบฉันสร้างคุณขึ้นมาใช่ปะเขาก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงให้มีครอบครัวแล้วพอไปอยู่กับใครเขาก็เดือดร้อนอะไรเงี้ยก็ทำได้แค่หายไปอะ แต่ว่าตะกี้นอกจากสติชอะลีโลก็เศร้าเหมือนกันนะ ตอนที่พูดว่าฉันจะจดจำทุกคนที่จากฉันไปซึ่งแบบ หนังการ์ตูนเด็กเนาะ เดี๋ยวก่อนดูครั้งแรกแบบไม่ได้รู้ว่าลีโลพูดอย่างนี้ด้วยซ้ำอะรู้สึกว่าแบบมันเป็นจุดเล็กๆ ที่แบบเด็กอาจจะแบบไม่ได้นึกถึงอะแต่พอมาดูเดี๋ยวก่อนนะมันเศร้านะมันจึกนะ บทที่เขาเลือกใช้เราว่ามันแรงอยู่นะแบบในหลาย ๆ เรื่องถ้าเกิดว่ามาดูตอนโตอะเนี่ยเราอันเนี้ยก็คือตอนที่สติชโดนจับคือแบบหลับในป่าอยู่คนเดียว เราว่าฉากนี้แรงสุดเลยในสติช Don't run. Don't make me shoot you. You were expensive. yes เป็นเซล Yes, yes, that's it. Come quietly.
Waiting. For what? Family. You don't have one. I made you. Maybe I could. You're built to destroy. You can never belong. คือมันแรงมากคือแค่เจอหน้าก็พูดว่าแบบ you're expensive อะมันไม่ใช่ลูกอะมันบอกว่ายูรู้ไหมว่าแบบยูใช้ต้นทุนเยอะนะในการแบบสร้างยูขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบฉันแบบยูไม่มี family ฉันเป็นคนสร้างยูจะมี family ได้ไงแล้วตอนที่หันไปที่สตีชแล้วสตีชก็บอกว่า but maybe I could บอกว่าสุดท้ายก็คือต้องหนีไปหาลีโร่เพราะเขาก็เชื่อว่าลีโร่จะรักเขากลับไปดูนะคะ มันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปจริงๆแค่นี้ ได้เลยว่ามันเศร้าขนาดนี้เดี๋ยว โอ้ ก่ ย อน ตายห่าเหนื่อยมาก โอเค อันนี้คือ Little Mermaid Official Teaser หลายๆคนอาจจะได้ดูเทรลเลอร์แล้วนะคะ ซึ่งเป็นแบบไลฟ์แอคชั่นแน่เลยใช่ไหมลายประสาท100 ปี ก็คือยายโอปอลไปร้องไห้ในโรงหนังเรียบร้อย ใช่ ถ้าเกิดว่าได้ดูเรื่อง Strange World อ่ะ มันจะได้เห็นเป็นแบบ ปราสาทของ ปราสาท100 ป ปี ราสาท100 ปี อั อั น น ให ให ม่ ม่ตอนที่ฉากเริ่มที่แบบว่าเป็นโค้ง ใช่ คือยูจะได้เห็นแบบเยอะอ๋อ Out of the sea. Wish I could be part of that world. ฉันเหนื่อยมากนะ ฉันภูมิใจในดิสนีย์อ่ะโอ้ยหลายคนอาจจะงงว่าร้องไห้ทำไมสำหรับโอปอลอะไรที่มันรู้สึกว่าแบบอิโมชันแนล คือที่จริงแล้วเรื่อง Little Mermaid คือปกติปอไม่ได้ชอบหนังเจ้าหญิงมากใช่ไหมแต่ว่าตอนเด็กๆอะชอบเรื่อง Little Mermaid มาก ก็คือชอบเนื้อเรื่องหนึ่งแต่ว่าสิ่งที่ชอบมากๆเลยก็คือเรื่องเพลงของหนังเรื่องนั้นอะก็คือแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นเพลงแบบ I Wish ที่มันแบบสุดปังมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีเนี้ยเราได้มาเห็นแบบเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งในรูปแบบที่เปลี่ยนไปอะ เข้าใจ มันเหมือนมันแบบ revoke พวกความทรงจำ memories แบบเมื่อก่อนแบบความรักที่เรามีให้กับหนังเรื่องนี้มาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าแบบ emotional มาก เราก็เลยแบบอยากดูมากๆ แล้วก็คือเสียงของเฮลลี่เบลลี่คือแบบว่านางดีมากนางดีแบบดีจริงๆอ่ะก็เลยแบบอยากดูหนังจริง ๆ แล้วอ่ะที่สิงคโปร์ได้ไปดูมันเป็นฮอลล์ใหญ่ๆแล้วก็เป็นสื่อของหลายประเทศมา อ๋อที่แบบเป็นเปิดตัวสื่อของปีหน้า2023คนร้องไห้ทั้งโรงคืออปอนนั่งแบบ อยู่ตรงนี้ใช่ปะข้างๆอ่ะผู้ชายก็แบบนั่งน้ำตาไหล แล้วผู้หญิงที่อยู่ตรงนี้ก็แบบคือร้องไห้กันหมดทุกคนแล้วบอกเลยว่าอันเนี้ยดีแล้วใช่ปะของจริงดีมากดีมาก เพราะมันได้ดูในจอไง ใช่ดูในจอแล้วคือมันจะได้เห็นแบบการแสดงของเฮลลี่เบลลี่จริงๆอ่ะอันนี้คือมันยังไม่เห็นมากใช่ปะมันเห็นแค่หน้าเฉยๆเป็นมุมที่แบบมุมเสยขนาดเนี้ยแล้วนั้นคือแบบการแสดงเขาดีมากเสียงเพราะมากคือแบบไม่แพ้ต้นฉบับเลยจริงๆ แต่เหมือนสาเหตุที่อุนิโมชันเราจะไม่เหมือนน้องคืออุ่นไม่ได้ชอบ Little Mermaid ขนาดนั้นวัยเด็กคือก็ดูแบบเป็นการ์ตูนปกติเลยนะคะ แต่ว่าที่ทำให้รู้สึกแบบอิโมชันทุกครั้งที่ดูทีเซอร์เพราะว่ารู้สึกภูมิใจในดิสนีย์คือรู้ว่าเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างแบบคือมันมีมุมมองหลายมุมมองที่เกิดขึ้นกับสิ่งเนี้ยเข้าใจปะแล้วเราก็แบบรู้สึกว่าเขาก็ทำต่อไปอย่างที่บอกว่าพอไปอยู่ในปาร์คนานๆก็จะรู้ว่ามันมีเหตุมีผลแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่ไม่ใช่แค่การวูแบบไร้สาระมันจะไม่มีจุดหรอกที่บอกว่าเนี่ยถึงเวลาแล้วเพราะว่าถ้าตอนเนี้ยไม่ใช่เวลานั้นอะมันก็จะไม่มีใครทำอะไรแบบนี้อีกแล้วเข้าใจปะแล้วดิสนีย์ก็ทำฉันก็เลยรู้สึกแบบฉันภูมิใจในดิสนีย์มากจริงต่อไป Toy Story เป็นเรื่องโปรดของโอปอลเลยหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนฟอกกี้น็อต อุ้ยอันนี้ไม่อันนี้ไม่ อันนี้น่ารัก I give you lips. I give you lips. อันนี้ตลก Throw yourself away. เขาที่มันน่ารักนะแบบฉันเป็นขยะ Throw yourself
อ่ะหลายคนอ่ะอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมแบบเรื่องนี้มันถึงดูตลกคือแต่สำหรับวุ้นจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นการซีโนนิมนิดนึงเหมือนกันนะเป็นการเปรียบเปยว่าสำหรับฟอกกี้อ่ะ trash อ่ะคือบ้านที่อบอุ่นที่สุดตอนที่ฟอกกี้ยอมไปเป็นของเล่นของบอนนี่แบบที่แท้จริงอ่ะก็เพราะว่าวูดดี้สามารถอธิบายให้ฟอกกี้เข้าใจได้ว่าฟอกกี้อ่ะเป็นเหมือน trash ของบอนนี่เหมือนจริงๆอ่ะหลายๆคนอาจจะตีความรู้สึกว่าแบบว่าอันนี้ก็คือขยะแบบว่าสมมติแบบบีบขึ้นมาก็เนี่ยก็คือขยะมึงจะไม่ใส่ใจอะไรแต่สำหรับบางคนอะขยะมันคือแบบทุกอย่างของเขาอะนึกออกไหมก็อยากให้ลองไปดู Toy Story นะคะเป็นเรื่องราวน่ารักแล้วก็พาร์ทที่ emotional อุ่นว่าต้องแบบติดตามตั้งแต่พาร์ทแรกแบบหนังตอนแรกหนังเรื่องแรกแล้วก็ค่อยๆเติบโตไปพร้อมกับทั้งของเล่นแล้วก็เด็กในเรื่องนะ Opening Speech ที่ดิสนีย์แลนด์ของคนวอลอุ้ยคุณบ้าTo all who come to this happy place, welcome. Disneyland is your land. Here age relives fond memories of the past. And here youth may savor the challenge and promise of the future. Disneyland is dedicated to the ideals, the dreams, and the hard facts that have created America, with the hope that it will be a source of joy and inspiration to all the world. Thank you. โคตรเท่พ่อโคตรเท่เลยครับผมโคตรเท่นะคะอันนี้ก็คือดิสนีย์แลนด์ LA นะคะเป็นแบบดิสนีย์สาขาแรกใช้คำนี้สาขาแรกของ แล้ว โล ก็ ก อันต่อไปนะคะก็จะเป็นอันนี้เดี๋ยวจะ Walt Disney Royal Dedication Tribute Walt Disney World is a tribute to the philosophy and the life of Walter Elias Disney and to the talents, the dedication, and the loyalty of the entire Disney organization that made Walt Disney's dream come true. May Walt Disney World bring joy and inspiration and new knowledge to all who come to this happy place. A magic kingdom where the young at heart of all ages can laugh and play and learn together. Dedicated this 25th day of October, 1971. บอกก่อนว่าหลายๆคนไม่รู้ว่าคุณรอยคือใครคุณรอยคือพี่ชายของคุณวอลนะคะแล้วก็ถ้าทุกคนสังเกตว่าตอนที่เขาพูดอยู่คุณรอยจะมีพี่มิกกี้อยู่ข้างๆด้วยเหมือนตอนนั้นเขาต้องขึ้นไปพูดสปีชแทนคุณวอลซึ่งคุณรอยยังไม่เคยทำมันไม่ใช่หน้าที่เขาเขาเป็นดูไฟแนนซ์จำได้ว่าตอนที่ไปทัวร์50 ปีบนเรืออีทัวร์ไกด์ก็เก่งสุดๆเขามีเสียงของคุณรอยแล้วก็เอาเรือจอดอยู่หน้าปราสาทแล้วก็เปิดเสียงเนี่ยกูก็ร้องไห้สิจะเหลือเหรอเขาก็บอกว่าเนี่ยยูรู้ไหมว่าวันนั้นคือคุณรอยเป็นคนรีเควสขอให้มิกกี้เมาส์ขึ้นไปด้วยเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาทำสิ่งนี้ไม่ได้ถ้าไม่มีตัวแทนของคุณวอลดิสนีย์ขึ้นไปอะไรเงี้ยก็เลยให้พี่มิกกี้ขึ้นไปเป็นตัวแทนของวอลดิสนีย์เหมือนเป็นแบบกำลังใจให้เขาเพราะเขาพูดไม่เก่งอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่าใครได้ไปดิสนีย์เวิลด์ตอนนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครเห็นผู้ชายที่นั่งจับมือกับมินนี่เมาส์อยู่ตรงเบนช์ข้างหน้าไม่ใช่คุณวอลคุณรอยนะจ๊ะอย่าเข้าใจผิดนะอย่าเข้าใจผิดซึ่งไกด์ก็บอกเหมือนกันใช่ไกด์ก็บอกเหมือนกันว่าจริงๆสาเหตุที่คุณวอลอยู่ในโพสิชันที่เขาจะจับมือกับมิกกี้อย่างนี้แล้วเขาก็จะทำท่าอย่างนี้ใช่ไหมเพราะเขาบอกว่าเหมือนแบบคุณวอลเป็นเหมือนวิชั่นแล้วก็เป็นเหมือนแบบมองไปในอนาคตข้างหน้าแต่ยัยคุณรอยขึ้นนั่งทำงานเขาพูดอย่างนี้เหรอใช่เขาบอกว่าแบบคุณรอยก็คือแบบ put it into work อะไรเงี้ยเป็นคนที่แบบคอยนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วก็แบบ support อะไรเงี้ยซึ่งก็จะอยู่กับมินนี่ไปดูนะคะต่อไปถ้าเธอไปเจอรูปปั้นนั้นมันจะไม่ได้รู้สึกแบบเดินต่อไปฉันการันตีแล้วก็แบบไม่ใช่อุ้ยคุณวอลดิสนีย์คุณวอลดิสนีย์ค่ะใช่ซึ่งเราจะปิดกันด้วยเดี๋ยวก่อนนะอมตะนิรันดร์การนะคะก็คืออัพบอกว่าอัพอินโทรโอ้โหตอนที่หนูชอบมากชอบแบบ cross your heart นะ Only I just don't know how I'm gonna get to Paradise Falls. That's it! You can take us there in a blimp! Swear you'll take us! Cross your heart! Cross it! Cross your heart! Good, you promised. No backing out. Well, see you tomorrow, kid. Bye! Adventure is out there! You know, you don't talk very much. I like you.ว้าวอ๋อลงแล้วค่ะอุ้ยตลกเป็นความแตกต่างของแบบทั้งสองบ้านจริงๆ
ลิโคตรเท่ เป็นแบบเป็นสาวแบบI can do it อะแต่จริงๆถ้าตามเนื้อเรื่องก็คือเอลลี่น่าจะท้องไม่ได้แล้วก็แท้งด้วย เพราะว่า อยากมีลูกเยอะ อันเนี้ยคือ เตรียมมีลูก เตรียม แล้ว คือถ้าเป็นคนที่ยังไม่ท้องอ่ะ จะไม่ทำห้ จะ อง ไม่เพ้น สำหรับเด็ก ห้อง น้อย ใช่ อ๋อ แล้วฉากนี้ก็เป็นฉากที่น่าสนใจก็คือถ้าเกิดว่าเป็นหนังที่ฉายที่อเมริกามันจะเขียนว่า Paradise Fall แต่ถ้าเป็นหนังในประเทศอื่นเขาจะเป็นรูปขึ้นมาเพื่อให้แบบคนเข้าใจง่ายขึ้นนะคะ localization สุดๆ เรียบร้อยสีเน็กไทน่ารักทุกอันเลยอ่ะ เป็นอีกไทยมาสู่ โบมันแย่ตรงที่ซื้อตั๋วแล้วอะ รู้ป่ะว่าเราไม่กล้าอินกับเรื่องเนี้ยใช่คำว่าอะไรคือปกติอะเราก็จะรู้สึกว่าอ่ะเป็นเรื่องวัยเด็กรีเลทได้หรืออะไรเงี้ยแต่เรื่องอาบะเป็นเรื่องที่ทุกครั้งที่ดูอะมีกำแพงเอาไว้กั้นความรู้สึกตัวเองไม่ให้แบบต่อไปอะ ว่าอนาคตจะเป็นยังไงเลย ใช่เพราะนี่รู้สึกว่าแบบว่าเหมือนทุกวันนี้เราก็อยู่กับพี่แพ็กอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็เหมือนแต่ก่อนอะเราแบบไม่ได้กลัวความตายขนาดนั้นอะคือรู้สึกว่าก็ปกติอะไรเงี้ยแต่พอมาอยู่ในปีที่แบบเริ่มมีความสุขเป็นอะคือมันมีความฝันด้วยกันอะแล้วเรารู้สึกว่าไอ้ Paradise Fall ของในอาร์ปอะมันไม่ใช่ Paradise Fall ที่เป็นน้ำตกแต่มันคือแบบความหวังอะความหวังสุดท้ายเพราะว่าเรื่องลูกก็ไม่ได้เรื่องเงินก็ไม่ค่อยจะมีอะไรอย่างเงี้ยนี่รู้สึกว่าแบบสาเหตุที่ดิสนีย์อ่ะมันเป็นเรื่องราวที่อิโมชัน a ลสำหรับบางคนและบางคนรู้สึกว่าแบบเฉยๆเป็นแค่การ์ตูนอ่ะมันเป็นเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันแบบเป็นเรื่องราวที่เอามาเทียบกับชีวิตจริงได้ถูก แล้วอย่างโอปอลก็ชอบ Toy Story ที่สุดใช่ปะ ใช่ ทำไม คือ Toy Story ที่ชอบที่สุดคือชอบภาค 3 คือเหมือนเพราะว่าภาคนั้นมันจะเป็นแบบภาคที่มันแบบมีครบทุกรสเลยมันจะมีความแบบตลกเพราะว่าคาแรคเตอร์ใหม่ๆมันก็จะโผล่มาเยอะมากๆใช่ไหมแล้วก็จะได้เห็นความน่ารักของคาแรคเตอร์ใหม่ๆแล้วเสร็จแล้วทีนี้เนื้อเรื่องมันก็น่าสนใจตรงที่ว่าตัวละครที่เราคิดว่าเขาเป็นตัวที่มันดีแน่ๆอะอยู่ดีเขาก็ทวิสต์เป็นคนที่แบบเป็นตัวร้ายไปเลยอ่ะมันมีแบบการหักมุมตรงนั้นแล้วเสร็จแล้วมันก็จะแบบได้ทำให้เราได้เห็นถึงแบบความ loyalty ของคนคนหนึ่งที่มีต่อคนอีกคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบเขาแบบ ถึงแม้ในเรื่องจะเป็นของเล่นก็ตาม ใช่แบบด้วยความรักที่เขามีให้อ่ะเขาก็แบบพยายามทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้กลับไปหาคนคนนั้นเลยอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบน่ารักแต่ว่าช่วงตอนสุดท้ายอ่ะที่มันแบบตุ๊กตาก็มีอยู่กันเท่านั้นอ่ะถึงแม้ว่ามันเป็นแบบวาระสุดท้ายของเขาแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไรเขาก็จะแบบ we still together ยังอยู่ด้วยกันถ้าจะหายไปก็หายไปด้วยกันแต่อย่างน้อยเราก็ยังมีกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นแบบเป็น friendship เนาะใช่เป็น friendship ที่แบบรู้สึกแบบมันทัชถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นเองจริงๆก็ตามแต่ว่ารู้สึกว่าแบบเขาเล่าเรื่องทำให้เราแบบว่าอินไปกับตัวละครรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนของเขาด้วยแล้วแบบเพื่อนเรากำลังจะตายแล้วอ่ะมันก็เลยแบบอินมากเข้าใจก็เชื่อว่าทุกคนนะพอแบบได้เสพคอนเทนต์ของไม่ว่าจะเป็นของโอปอหรือว่าของอุ่นเองอะมีมุมที่แบบตื่นเต้นกับดิสนีย์มากขึ้นเนาะแบบว่าสนุกกับดิสนีย์ได้มากขึ้นนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวโอปอไปดิสนีย์แลนด์ปีหน้าฮ่องกงใช่ไหม ค่ะ มาราธอน ใช่เป็นมาราธอนที่ฮ่องกง ซึ่งฉันก็เล็งแล้วว่าไม่แน่จะไปเหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสก็สมมติบังเอิญไปในช่วงเดียวกันก็อาจจะไปเที่ยวด้วยกันสักวันหนึ่งไปนั่งร้องไห้ใน Small World ค่ะ It's a world of laughter the world of tears ร้องไห้สองคนไปเลย ซึ่งหวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคน enjoy ไม่ต้องดิ่งนะจ๊ะ เพราะว่าฉันกู้ความรู้สึกกลับมาได้แล้ว แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครดูอันไหนแล้วร้องไห้หรือไม่ร้องไห้ยังไงก็บอกนะคะ หรือว่าใครมีฉากที่ทุกครั้งที่ดูตัวเองร้องไห้แต่ไม่ได้อยู่ในนี้ก็พิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้เลย แล้วก็ถ้าอยากให้อุ้มไปโผล่ในช่องน้องโอปอเราไปเล่นอะไรกันก็บอก หรือว่าถ้าใครอยากให้เราสองคนไปดิสนีย์ด้วยกันก็บอกนะคะ อยากให้โอปอฝากช่องก่อน ได้ค่ะ อุ้ยเขินจังเล ฝาก ย เลยค่ะเต็มที่เลยค่ะ ก็ฝากช่อง Disney Babe ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบดิสนีย์แล้วก็แบบอยากจะรู้เรื่องราวที่มันแบบว่าอินไซต์หรือว่าเพราะว่าเหมือนกับอย่างที่พี่อุ่นก็ได้เล่าไปเนาะว่าหนังทุกเรื่องเนี้ยมันก็จะมีแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมันอาจจะเป็นสิ่งที่ผู้สร้างเขาคิดมาแต่ว่าเขาไม่ได้พูดออกมาตรงๆอ่ะแต่ว่ามันมีทุกอย่างแฝงไว้อยู่คือเราก็จะไปหาสิ่งพวกนั้นอ่ะแล้วเอามาเล่าให้ทุกคนฟังต่อนะคะก็ถ้าเกิดว่าชอบอะไรเกี่ยวกับดิสนีย์พิกซ่าไม่ว่าจะเป็นแบบการ์ตูนแอนิเมชันหนังหรือว่าแบบปาร์คก็ตามอะไรอย่างเงี้ยก็ไปเจอกันได้ที่ช่อง Disney Babe นะคะ น้องมี IG ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันเลยโอปอดิสนีย์เบฟไปตามน้องกันด้วยนะคะ ก็จะแบบทุกรูปก็คือลิงก์กับดิสนีย์ซัมฮาวนะจ๊ะซึ่งขอบคุณทุกคนมากๆนะคะหวังว่าเราจะสนิทกันมากขึ้นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะทั้งช่อง Diamond Green แล้วก็ช่องน้องด้วยนะคะนี่ไปกันแล้วบ๊ายบายค่ะ